วันนี้จะมาคุยเรื่องฟิตสายไฮบริดก็เป็นสายผสมระหว่างคีย์แอตแทกไฟฟ้าแล้วก็ EM ที่ปรับหลังอัปเดต 1.6 สายนี้มันพิเศษยังไงก็สายนี้มันสามารถสร้างดาเมจได้สูงมากๆตอนเริ่มไฟก็คือภายใน1วิคุณสามารถติดโอเวอร์โหลดติดชาร์จไฟฟ้าแล้วก็ดาเมจที่ปล่อยจากนกก็ยังรุนแรงคือดาเมจมาจากหลายทางมากฟิตแล้วก็สามารถทำดาเมจหมู่ได้ซึ่งสามารถกลบข้อเสียของฟิตไปได้เลยเล่นสายไฮบริดซึ่งมันดีมากๆฟิตสายนี้ข้อดีคือมันใช้ทุนน้อยก็คือใช้อาวุธที่มีอยู่ในเกมอาวุธที่เรากดมาแล้วมันไม่มีคนใช้อาวุธ EM ถูกไหมเซตที่แนะนำเนาะก็จะเป็น4 Tenacity ดีสุดเลยสำหรับสายนี้ดอกไม้ขนนกแล้วก็อาจจะหาออฟที่เป็นโจมตีออฟคีเลดออฟคีดาเมจแล้วส่วนนาฬิกาเนี่ยแนะนำให้ใส่เป็น EM ออฟคีดาเมจออฟแอตแทกแต่ก็อยากให้เน้น EM ที่มันมีคีเพราะว่ามันจะได้เสริมในส่วนที่เราขาดแล้วก็ถ้วยก็เป็นแนะนำเป็นถ้วยไฟฟ้าเท่านั้นห้ามใช้ถ้วยอื่นเลยนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวดาเมจฟิตเราจะตกหายไปเยอะที่ปล่อยนกมันจะหายไปเยอะมันจะดรอปลงมาเลยแล้วส่วนคีเนี่ยเราต้องบาลานซ์คีเอาให้ได้50ส่วน100จะดีที่สุดฟิตที่ผมบิวมันมี attack อยู่ที่ 1612 มี EM อยู่ที่438แล้วก็มีคีเลทอยู่ที่ 45.5 มีคีดาเมจอยู่ที่ 133.2 แล้วก็มีโบนัสไฟฟ้าที่ได้จากถ้วยก็คือ 46.6 ก็คือเป็นสายไฮบริดมีคุกค่าที่แบบฟิตจำเป็นเลยคุณไม่ต้องวอรี่เลยว่าเรื่องติดคีหรือไม่ติดคีเพราะดาเมจมันก็จะมาจากส่วนอื่นก็คือมันจะถัวเฉลี่ยกันตั้งแต่โอเวอร์โหลดชาร์จไฟฟ้าตอนเจอบอสน้ำโหดไหมแต่ถ้าเล่นฟิตสายนี้นะคุณไม่ต้องกังวลเลยคุณปล่อยนกปุ๊บนกมันจะจิกอยู่ประมาณ 5,000 2,000 ถ้าไม่ติดคีก็ประมาณ 2,000 ถ้าจิกติดคีก็ประมาณ 5,000 แล้วมันก็จะติดชาร์จไฟฟ้าประมาณ 6,000แปลว่าภายใน1วิฟิตสามารถทำดาเมจได้ถึง10,000ซึ่งมันเทียบเท่ากับเวลาเราใช้อาวุธ5ดาวที่เป็นสกายเวิร์ดบวกเซตไฟฟ้าบวกเซตคาร์ดิเอเตอร์ที่ออฟแบบค่อนข้างดีเลยแหละแต่เราสามารถทำดาเมจในระดับที่ใกล้เคียงกันโดยใช้แค่4 Tenacity Off ที่มันบาลานซ์ออกมาแล้วที่เราบาลานซ์สแตทออกมาแล้วเราบิวสายนี้เนาะจะมีดาเมจอยู่ที่ประมาณยิงประมาณ 5-6,000 ถ้าไม่ติดคีก็จะเหลือ 2,000 นิดๆดาเมจที่มาจากฟิต C6 ก็อยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 1,000 ดาเมจก็ตอนนี้รวมๆแล้วคิดหนึ่งก็ 6,000 บวกโอเวอร์โหลดประมาณ 10,000 ก็เป็น 16,000 แล้วโอเวอร์โหลดมีโอกาสติด2ติ๊กก็คือไปกลับเนาะก็ติด2ติ๊กก็ประมาณ 20,000 ก็เป็น 27,000 บวกชาร์จไฟฟ้าเนี่ยก็ประมาณ 6,000 ดาเมจ 6,000 ถ้าติด2ติ๊กก็จะได้ 12,000 ดังนั้นดาเมจรวมก็จะอยู่ที่ 33,000 เนี่ยยังไม่นับดาเมจที่มาจากเมน DPS ดาเมจที่มาจากตัวธาตุน้ำที่เราปล่อยแล้วก็ดาเมจที่เราบวกให้กับตี้ที่มาจากเซตTenacity ที่บวก Attack ให้อีก 20% แล้วทำให้โลเราแข็งด้วยสายเนี้ยเป็นสายแบบซัพพอร์ตที่แบบค่อนข้างดีเลยสำหรับฟิตทีเนี้ยเรามาลองดูถ้าเราเล่นสายปกติเนาะอาร์ติแฟกต์ที่เราใช้ก็คือ2กรา2ไฟฟ้าซึ่งบัฟตี้ก็จะไม่ได้บัฟเนาะก็ดาเมจก็จะ Attack ก็จะไม่มี 20% อะไรเงี้ยแล้วถ้าเราใส่อาวุธ5ดาวที่เป็น Skyward 5 ดาวเนี่ยถ้าเราใส่ของสุดเลยเนาะดาเมจที่เรายิงไปฮิตนึงก็ประมาณ 10,000 ถ้าไม่ติดคีย์ก็ประมาณ 4,000 ก็ดาเมจโอเวอร์โหลดก็อยู่ที่ 2,604 อันนี้คือ EM เท่ากับ0เนาะก็จะดาเมจที่ 6,204 ชาร์จไฟฟ้าก็ประมาณ 1,400 1,600 ใช่ไหมอันนี้จำไม่ได้ไม่ได้ดูไม่ได้เทสนะก็ประมาณนี้แหละทีเนี้ยดาเมจรวมเนาะคิดหนึ่งก็คือ1วิคิดหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 10,000 บวกฟิต C6 ที่เป็นปืนกลประมาณ 1,500 1,500 บวกสมมติถ้ามีโอเวอร์โหลดด้วยก็บวก 2,604 บวกชาร์จไฟฟ้าอีก 1,400 ก็ดาเมจรวมๆอยู่ที่ประมาณ 15,000 16,000 1วิทำดาเมจได้ประมาณ 16,000 ขณะที่ฟิตสาย EM สายไฮบริดทำดาเมจได้ 33,000 ภายใน1วิหมายความว่ายังไงเวลาเราไปเดินโลกเนาะเราเจอมอนกลุ่มหนึ่งเรายิงปุ่มฟิตยิงตุ้มบอลตายขณะที่อีกตีหนึ่งยังไม่ได้ยิงยังไม่ตายก็ตายช้ากว่าเพราะว่าต้องใช้เวลาทั้ง2วิถูกไหมแต่เราวิเดียวเจนไป 30,000 แล้วแต่ในเวลาที่เท่าๆกันดาเมจมันก็จะสูสีได้เนาะดาเมจมันก็จะไล่ๆกันทีเนี้ยความคุ้มค่าก็คือเป็นฟิตสายฟรีมันก็ทำดาเมจได้เทียบเท่ากับฟิตสายวานได้เลยคือแบบมันค่อนข้างดีครับสายไฮบริดสำหรับตัวซัพพอร์ตข้อดีมันจะเทียบให้ดูเนาะก็เวลาไปตีพวกมอนมีโล่ใช่ไหมเวลาตีมันจะติดโล่มันน่ารำคาญเนาะแต่ถ้าเราเล่นสายเนี่ยมันจะระเบิดโล่แล้วก็มันพิเศษตรงที่ว่าโอเวอร์โหลดมันสามารถติดติ๊กไปกลับก็คือไปกลับยังไงก็คือเวลาฟิตเป็นทนปิดธาตุเนาะก็จะได้ดาเมจโอเวอร์โหลดจากฟิตแล้วก็จะติด ICD อยู่ประมาณ2วิทีเนี้ยเข้าเลยเล่นตัวหลักที่มันเป็นตัวไฟโยอิมิยะฮูเถาหรือแมดีลุกอะไรพวกเนี้ยที่มันมีแมตติครีเนาะถ้ามี EM ติดไว้สัก400ก็จะโอเวอร์โหลดทีเนี้ยเวลามันติดโอเวอร์โหลดของฝั่งธาตุไฟเนาะมันก็จะติดอีกทีนึงติ๊กอีกทีนึงตุ้มอีกประมาณ 10,000 ก็คือมันติด2ติ๊กภายใน1วิติด2ติ๊กคือติ๊กโอเวอร์โหลดที่ปิดจากฟิตติ๊กโอเวอร์โหลดที่ปิดจาก
จากตัวดาเมจหลักของเรามันก็จะได้ดาเมจประมาณ 20,000 แล้วฟิตเราก็ยังยิงดาเมจอยู่ก็ประมาณ 5-6 พันเนาะสายนี้มันยิงไม่แรงมากก็ประมาณ 5-6 พันแล้วก็ติดโอเวอร์โหลด 20,000 แล้วถ้าเราเล่นตัวธาตุน้ำด้วยเราก็ผสมน้ำเข้าไปอีกมันก็จะติดชาร์จไฟฟ้าซึ่งชาร์จไฟฟ้าก็ประมาณดาเมจ 6,000 2 ติ๊กเนาะดาเมจ 2 ติ๊ก 6,000 บวกโอเวอร์โหลด 2 ทีแล้วก็บวกดาเมจของตัวละครเราปกติทั้งตัวเมน DPS ทั้งตัวฟิตทั้งตัวดาเมจธาตุน้ำของเราที่เราผสมเข้าไปก็จะได้ดาเมจที่มหาศาลมากๆใน1 วิเราสามารถทำดาเมจได้ถึง 3-4 หมื่นได้เลยคือเป็นดาเมจที่มันมาแบบรัวๆมันไปเรื่อยๆของมันอะเจนออกมาเรื่อยๆถ้าเราเล่นคอมโบเบนเน็ตเนาะเบนเน็ตมันเหมือนนิวเคลียร์เราลงดาเมจตุ้มคือมันแรงอ่ะแต่มันต้องรอจังหวะแล้วก็ต้องรอพลังงานธาตุคือมันจะไม่ต่อเนื่องเท่ากับการเล่นแบบเนี้ยสายเนี้ยคือฟิตมันสามารถเล่นดาเมจเป็นปืนกลซึ่งมันติดทั้งเวลาเราเล่นผสมธาตุเนาะก็จะเข้าคอนเซปต์เกมเลยก็คือเรื่องการผสมธาตุก็คือทั้งโอเวอร์โหลดทั้งชาร์จไฟฟ้ามันสามารถติดพร้อมกันได้หมดเลยตราบใดที่ธาตุมันยังอยู่บนหัวมอนแต่มันจะมีเวลามันติดแล้วมันจะติด ICD อยู่2 วิซึ่งมันไม่เป็นปัญหาเลยเพราะว่าแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวมันก็กลับมาวนอีกแล้วฟิตตัวเนี้ยใช้เซตเนาะปกติเราจะเล่นฟิตเราจะใส่บังคับก็คือเซต2ไฟฟ้า2การ์ดิเอเตอร์ก็คือจะแรงสุดใช่ไหมแต่ว่าฟิตเนี่ยเป็นพิเศษตรงที่ว่าเราสามารถใส่อาร์ติแฟกต์อะไรก็ได้ดังนั้นอาร์ติแฟกต์ที่แนะนำที่สุดก็คือ4 Tenacity เวลาฟิตกดสกิลเนาะสกิลเนี่ยก็จะอยู่ตลอดไปซึ่งตี้ก็จะได้ผลประโยชน์จากบัฟตรงเนี้ยซึ่งมันดีมากๆถึงดาเมจมันจะตกลงไปอ่ะ 10% ก็ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าฟิตมันผสมธาตุกลบดาเมจที่มันหายไปอยู่แล้วอย่างตัวโยอิมิยะอย่างเงี้ยที่ดาเมจเดียวใช่ไหมจริงๆอ่ะเราสามารถเล่นสายโอเวอร์โหลดได้สายผสมธาตุอ่ะคือติด EM ให้โยอิมิยะสัก 3-400 อ่ะมันก็จะมีดาเมจที่แรงแล้วเราเล่นคู่กับฟิตตัวเนี้ยมันก็จะมีดาเมจโอเวอร์โหลดอ่ะประมาณ 20,000 ซึ่งมันแรงมากๆเลยนะเพราะมันเจนขึ้นมาในภายในวิแรกอ่ะเรายิงตุ้มไป 20,000 ละแล้วเราก็ยิงต่อไปเรื่อยๆอีก2 วิถัดมาก็ดาเมจตู้มี 20,000 ยิ่งถ้าเราผสมธาตุน้ำเข้าไปอีกก็จะติดธาตุไฟฟ้าซึ่งมันจะเป็นดาเมจหมู่แล้วมันจะกลบข้อเสียของโยอิมิยะหมดเลยเราประยุกต์มาเป็นสายไฮบริดแทนซึ่งสายไฮบริดมันก็สามารถทำดาเมจได้เยอะเจอซามูไรยิ่งดีเลยพวกซามูไรมันไม่กระเด็นเนาะมันติดโอเวอร์โหลดแล้วไม่กระเด็นอ่ะซึ่งมันสามารถติดแล้วก็ตีซึ่งถ้าเป็นตัวโยอิมิยะนี่คือแบบโคตรมันอ่ะเทียบกับโยอิมิยะนี่โคตรมันจริงๆมันจริงๆติดโอเวอร์โหลดรัวๆแล้วก็ไม่ต้องสนเรื่องระยะด้วยแล้วมันก็ตายภายในไม่กี่ทีอ่ะคือมอนเลือดมันน้อยอยู่แล้วเนาะโอเคก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะฟิตสายไฮบริดก็เป็นทางเลือกหนึ่งในการบิวก็หวังว่าในอนาคตจะมีอาวุธ5 ดาวที่เพิ่ม EM แล้วมันมีออฟลองที่มันดีกว่าปัจจุบันเนาะก็ฟิตตัวนั้นก็จะอาจจะเก่งขึ้นไปอีก